สารคดีสัตว์ท้องถิ่นวันนี้เราจะมาพูดชื่ออายุของแพะแต่ละตัวของเราทองดำมีอายุ3 ปีทองแดงมีอายุ3 ปีเช่นกันโชคมีอายุ3 ถึง 4 ปีนวลมีอายุ1 ถึง 2 ปีไม่ใช่1 ถึง 2 ปี1 ถึง 2 เดือนต่างหากไปโกโก้มีอายุ1 ถึง 2 เดือนตาลมีอายุ4 ถึง 5 เดือนและนี่ปีใหม่และเหียนมีอายุ1 ปีเท่ากันขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ